นี่คือดอกพุทน้ำบุตรนะคะดอกเขาจะหอมมากหอมจริงๆนะคะตอนแรก เดี๋ยวหาดอกตูมก่อนเนี่ยจะตูมแบบนี้นะคะดอกตูมนานไปก็จะเป็นบานออกมาจะเป็นสีขาวสีขาวแบบที่เห็นนี้นะคะขาวนวลๆไข่ๆหน่อยนานไปเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะพุทน้ำบุตรกลิ่นหอมต้นใหญ่ด้วยนะคะนี่เดี๋ยวจะมาตอนกิ่งนะคะตอนกิ่งแล้วก็ตัดปักชำไว้เนี่ยยืนอยู่ใกล้ๆหอมมากนะคะอันนี้เก็บถวายพระได้ปักแจกันกำลังจะออกดอกค่ะเยอะเลยดอกตูมเนี่ยค่ะดอกตูมพามารู้จักกับพุทน้ำบุตรค่ะที่เล็กปลูกไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ